นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียได้ทำการศึกษาว่าสีขนของแมวมีความสัมพันธ์กับบุคลิกภาพและสุขภาพของแมวหรือไม่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าสนใจมากเพราะดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์กันจริงๆดังนั้นในคลิปนี้เราจะพาไปดูกันว่าสีขนของแมวจะสะท้อนถึงบุคลิกและสุขภาพของแมวอย่างไรแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องเหมียวของคุณมากยิ่งขึ้นแมวสีขาวการศึกษาพบว่าแมวสีขาวนั้นมีแนวโน้มที่จะรักอิสระมากกว่าแมวสีอื่นๆอย่างไรก็ตามแมวสีนี้มักถูกมองว่ารักสงบและมีแนวโน้มที่จะไม่เล่นซนมีการศึกษาชิ้นอื่นที่ให้ความสำคัญด้านความผูกพันระหว่างนุชกับแมวพบว่าแมวสีขาวแม้จะรักอิสระแต่ก็มีความผูกพันอันแน่นแฟ้นกับเจ้าของด้วยซึ่งบ่งบอกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งโดยอาจจะไม่ได้แสดงให้เห็นชัดนักแต่เจ้าของหลายคนเล่าว่าแมวสีขาวมักจะทำตัวสบายๆและค่อนข้างห่างเหินแต่เมื่อถึงเวลาแสดงความรักเจ้าแมวสีขาวก็จะรับบทข้างรักไม่แพ้สีอื่นเลยนอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่มักพบบ่อยๆว่าแมวสีขาวจะหูหนวกแม้ว่าแมวสีขาวบางตัวโดยเฉพาะตัวที่มีตาสีฟ้าอาจจะหูหนวกแต่กำเนิดได้แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปที่น่าสนใจคือการศึกษาพบว่าหากแมวสีขาวมีตาเป็นสีฟ้าทั้งสองข้างนั่นมีแนวโน้มที่จะหูหนวกทั้งสองข้างมากขึ้นด้วยหากมีตาสีฟ้าข้างเดียวอาจจะหูหนวกข้างเดียวกับข้างที่ตาสีฟ้าอย่างไรก็ตามไม่ใช่แมวที่มีตาสีฟ้าทุกตัวจะได้รับผลกระทบจากอาการหูหนวกสิ่งสำคัญสำหรับแมวสีขาวนั้นคือต้องระวังเรื่องแสงแดดเนื่องจากแมวสีขาวนั้นขาดเม็ดสีที่ทำให้เสี่ยงต่อการถูกแดดเผาได้มากขึ้นหากไม่ได้รับการดูแลที่ดีอาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงขึ้นได้ดังนั้นเจ้าของแมวต้องระมัดระวังไม่ปล่อยให้แมวขาวอาบแดดเป็นเวลานานโดยเฉพาะน้องแมวที่ชอบนอนเล่นริมหน้าต่างนานๆอาจจะลองเลือกติดฟิล์มเพื่อป้องกันรังสี UV ให้น้องแมวที่น่าสนใจคือแมวสีขาวสามารถมีภาวะที่เรียกว่าสิวในแมวได้ด้วยถึงแม้ว่าสิวจะไม่ได้มีเฉพาะในแมวสีขาวแต่การที่เป็นแมวสีขาวจะทำให้สังเกตเห็นได้ง่ายกว่าโดยสิวในแมวมักปรากฏเป็นสิวหัวดำเล็กๆมักอยู่ใต้คางหรือรอบริมฝีปากการตรวจสุขภาพโดยสัตวแพทย์เป็นประจำและการรักษาสุขอนามัยสามารถช่วยจัดการกับปัญหานี้ได้แมวสีดำความจริงแล้วแมวสีนี้ค่อนข้างตรงกันข้ามกับความเชื่อหลายๆอย่างน้องแมวดำนั้นไม่ได้น่ารักหรือเป็นมิตรน้อยไปกว่าแมวสีอื่นเลยตรงกันข้ามเจ้าของแมวหลายคนมักบอกว่าแมวดำนั้นน่ารักและขี้อ้อนกว่าสีอื่นด้วยซ้ำเจ้าแมวสีดำมักจะเรียกร้องความสนใจจากนุชด้วยการมาหนุนตักชอบให้กอดและใช้เวลาร่วมกันกับนุชจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ขนสีดำเป็นผลมาจากลักษณะทางพันธุกรรมที่เรียกว่าเมลานินซึ่งทำให้มีเม็ดสีดำเพิ่มขึ้นจนแมวมีขนสีเข้มจุดที่น่าสนใจยีนเมลานิสติกนี้อาจจะมีประโยชน์ในการปกป้องอยู่บ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาพบว่าแมวสีดำอาจจะมีความเสี่ยงลดลงจากการติดโรคเช่นไวรัสโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องในแมวหรือ FIV เมื่อเทียบกับแมวที่มีขนสีอื่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแมวดำจะมีภูมิคุ้มกันต่อโรคเหล่านี้แบบสมบูรณ์นอกจากนี้แมวดำยังเป็นที่รู้จักในด้านความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดีอีกด้วยแม้ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องเฉพาะของแมวแต่ละตัวและขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามแม้ว่าแมวดำจะมีคุณสมบัติมากมายแต่ก็มีความจริงที่น่าเศร้าเพราะจากการศึกษาวิจัยพบว่าแมวดำเป็นสีที่นุชอยากจะรับไปเลี้ยงน้อยที่สุดในแง่ของพฤติกรรมแม้ว่าบุคลิกของแมวแต่ละตัวจะแตกต่างกันไปแต่เจ้าของแมวดำหลายคนมักบอกว่าน้องแมวดำนั้นขี้เล่นขี้สงสัยและมีเสน่ห์ที่ยากจะต้านทานแมวสีส้มแมวสีส้มหรือที่บางคนเรียกว่าสีทองมีลักษณะเฉพาะบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์แต่ก่อนอื่นมาพูดถึงพันธุกรรมกันสักหน่อยสีส้มของแมวนั้นมาจากยีนที่ผลิตเม็ดสีที่เรียกว่าฟีโอเมลานินที่น่าสนใจคือยีนนี้เชื่อมโยงกับเพศและด้วยเหตุนี้แมวสีส้มส่วนใหญ่จึงเป็นตัวผู้จากการศึกษาพบว่าประมาณ 80% ของแมวสีส้มจะเป็นแมวตัวผู้ทำให้แมวส้มตัวเมียค่อนข้างหายากเอาล่ะเรามาพูดถึงนิสัยของเจ้าส้มกันดีกว่าเจ้าของแมวหลายคนสังเกตว่าแมวส้มนั้นเข้ากับคนง่ายและมีความเป็นมิตรเป็นพิเศษ
พวกเขามักแสดงออกถึงความขี้เล่นและเหมือนจะเข้ากับนุชและสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดีบางคนก็บอกว่าแมวส้มนั้นมีความเหมือนกับน้องหมาในด้านความน่ารักความภักดีและกระตือรือร้นที่จะมีปฏิสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาหลายคนมักจะสังเกตเห็นว่าแมวส้มหลายตัวจะมีกระโดยเฉพาะที่จมูกหรือริมฝีปากนี่คือสิ่งที่พบได้บ่อยในแมวส้มกระเหล่านี้ไม่เป็นอันตรายและเรียกว่าเลนติโกและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตามอายุซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพวกเขาแม้ว่าแมวส้มจะไม่ได้มีปัญหาด้านสุขภาพใดๆเป็นพิเศษแต่มีการศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าพวกเขาอาจจะเสี่ยงต่อโรคเหงือกอักเสบและปัญหาทางทันตกรรมอื่นๆได้มากกว่าดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเจ้าของที่จะต้องหมั่นดูแลสุขภาพฟันให้ด้วยแมวสีเทาการศึกษาชิ้นหนึ่งระบุว่าโดยเฉลี่ยแล้วแมวสีเทามีความก้าวร้าวต่อนุชน้อยกว่าแมวสีอื่นแมวสีเทามักจะมีนิสัยเงียบสงบเจ้าของหลายคนพบว่าแมวสีเทาของพวกเขามักจะอ่อนโยนและค่อนข้างเก็บตัวแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาขี้อายแต่พวกเขาอาจจะใช้เวลาสักครู่เพื่อสังเกตสภาพแวดล้อมก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปมีส่วนร่วมหรือเล่นด้วยแมวสีเปรอะแมวสีเปรอะหรือที่ต่างประเทศเรียกว่าทอร์ตี้สเป็นการผสมกันของสีดำและสีส้มที่สวยงามที่น่าสนใจคือแมวเปรอะเกือบทั้งหมดเป็นตัวเมียเนื่องจากยีนของสีขนการวิจัยพฤติกรรมของแมวเปรอะทำให้รู้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าแมวเปรอะรวมถึงแมวสามสีมักจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากกว่าสีอื่นๆโดยพบว่ามีแนวโน้มที่จะส่งเสียงขู่ไล่ล่าหรือข่วนใส่นุชและสัตว์อื่นๆแต่ถึงแม้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้จะพบได้บ่อยในแมวเปรอะแต่ก็อย่าให้เรื่องนี้เป็นอุปสรรคที่จะรักน้องแมวสีเปรอะล่ะเพราะน้องแมวเหล่านี้จะภักดีและน่ารักต่อคนที่พวกเขาผูกพันด้วยอย่างไม่น่าเชื่อเลยแมวสามสีแมวสามสีจะต่างจากแมวเปรอะที่เป็นสีดำและสีส้มเป็นหลักแต่แมวสามสีหรือแมวคาลิโก้นั้นจะมีสีขาวสีดำและสีส้มโดยสีของแมวสามสีนั้นจะเชื่อมโยงกับโครโมโซม X เช่นเดียวกับแมวเปรอะทำให้แมวสามสีส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียที่น่าสนใจคือจากการศึกษาพฤติกรรมของแมวพบความเชื่อมโยงบางอย่างเช่นการขู่มักจะเกิดกับแมวสามสีและสีเปรอะโดยมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวเป็นครั้งคราวโดยแสดงให้เห็นถึงวิญญาณของเลือดนักสู้มากกว่าแมวสีอื่นเล็กน้อยในทางกลับกันเจ้าของแมวหลายคนมักพูดว่าแมวสามสีของตัวเองเป็นเพื่อนที่แสนดีมักร้องเรียกหาความรักความอบอุ่นอ่อนหวานและภักดีต่อนุชอย่างเหลือเชื่อเกร็ดน่ารู้มีการศึกษาถึงความเชื่อมโยงระหว่างเครื่องหมายบนหน้าของแมวกับพฤติกรรมของพวกเขาการศึกษาบางชิ้นพบว่าแมวที่มีเครื่องหมายบนหน้าที่หนาและชัดเจนอาจจะมีพฤติกรรมที่โดดเด่นมากขึ้นโดยเชื่อว่าปัจจัยทางพันธุกรรมที่มีอิทธิพลต่อลายบนหน้าอาจจะมีบทบาทในการกำหนดพฤติกรรมบางอย่างได้เช่นกันนอกจากนี้ขนาดตัวอาจจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมของแมวได้ด้วยตัวอย่างเช่นแมวตัวใหญ่โดยเฉพาะแมวบางสายพันธุ์เช่นเมนคูนอาจจะมีพฤติกรรมสบายๆและไม่ค่อยกังวลเนื่องจากขนาดตัวอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเพราะทำให้พวกเขาไม่รู้สึกถูกคุกคามเท่ากับแมวตัวเล็กในทางกลับกันแมวตัวเล็กอาจจะตกใจง่ายกว่าหรือว่องไวกว่าในการเล่นเนื่องจากรูปร่างที่มีน้ำหนักเบาทั้งนี้แมวที่มีขนยาวอาจจะมีความรู้สึกไวมากกว่าทั่วไปเนื่องจากจำนวนรูขุมขนที่เพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะหมายความว่าพวกเขาจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมหรือตอบสนองต่อการลูบคำที่มากกว่าในทางกลับกันแมวขนสั้นอาจจะทนต่อสิ่งรบกวนได้ดีกว่าแต่ก็อาจจะร้องหาความรักทางร่างกายเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นได้เช่นกันอย่างไรก็ตามข้อมูลนี้เป็นการศึกษาจากแมวส่วนใหญ่เท่านั้นทำให้แมวบางตัวก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปได้บ้างตามสภาพแวดล้อมและการเลี้ยงดูนั่นเองหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ทางช่องคอมเมนต์เลยครับและเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมายที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเราและอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวบานเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่จะช่วยให้เข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ